พี่ชายพี่ชายเดาได้ไหมว่าฉันเอาอะไรมาให้เกี๊ยวข้าวที่ยายทำเลวจริงๆคิดแต่จะขโมยของตื่นเต้นอะไรนักหนาฉันแค่ขโมยไก่ของพวกเขาไปตัวหนึ่งยังมีเป็ดอีกตัวขโมยของพวกแกถือว่าให้เกียรติแล้วพูดดีๆหน่อยเป็นอะไรไปที่นี่ไม่ใช่สิ่งที่พี่สอนฉันมาก่อนเลยว่าไปแล้ววันนี้เราจะไปที่ไหนบ้านคุณกูซานมีแกะอยู่หลังเขาบ้างไหมเราจะกินแกะกันนะขโมยไก่หรือเป็ดไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้าคุณขโมยเนื้อแกะถือว่าผิดกฎหมายคุณจะต้องติดคุกรู้ไหมไปให้พ้นเลวจริงๆทำตัวเองให้เป็นขยะก็พอแล้วยังพาเด็กของคนอื่นไปผิดทางอีกยินดีด้วยเจ้าของร่างได้เชื่อมต่อระบบจับปลานี่คือระบบยังมีค่าด่วงด้วยคุณเจ้าของร่างได้ปลดล็อกร้านค้าในระบบแล้วค่าด่วงยิ่งมากยิ่งดีค่าความสำเร็จในการล่าป่าสามารถใช้ในการซื้อของในร้านค้าในระบบเครื่องมือเยอะแยะยังมีเบ็ดตกปลาของฉันด้วยเบ็ดตกปลาตัวเล็ก 3,000 ค่าความสำเร็จแพงขนาดนี้งั้นก็เอาไว้ก่อนซื้อพลู่ทรายก่อนเถอะ甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜，好像花儿开。นี่คือข้าว50 กิโลพอสำหรับเดือนนี้กินให้หมดแล้วค่อยบอกพี่ชายไก่และเป็ดของบ้านพวกเขาเป็นคุณที่ข้ามากินใช่ไหมไม่ใช่อย่าบอกพี่สะใภ้ของคุณนะนี่คือเงินที่ฉันหาได้จากการจับปลาคุณก็ประหยัดหน่อยนะอาชินนายอายุ22 ปีแล้วนะพี่ชายฉันรู้แล้วพี่ชายกับอาเหอสนิทกันขนาดนี้เมื่อฉันข้ามมาที่นี่แล้วก็ต้องไม่ทำตัวเลวร้ายอีกต่อไปฉันจะพาพวกเขาใช้ชีวิตที่ดีไปด้วยกันดูเขาสิสิ่งเหล่านี้พอจะชดใช้พวกคุณได้ไหมขนาดนี้เลยเหรอต้องใช้ชีวิตให้ดีก็ต้องดูพวกนี้ก่อนระบบนี้มันทำงานยังไงยังดูอ้วนอยู่เลยในที่สุดก็ไม่ใช่พักอากาศแล้วค่าความโชคดี118ค่าความสำเร็จหอยนางรม1 ตัวสามารถเพิ่มค่าความสนิท20ได้ค่าความสนิทพื้นฐานนี้ก็พังไปแล้วดีมากทำต่อไปพี่ชายฉันมาช่วยนายขุดจะผูกมัดกับเครื่องมือไหมเครื่องมือคืออะไรเขาใช้พวกของฉันโดยตรงจะมีโบนัสโชคไหมทำไมฉันขุดไม่เจอนี่มันถ้ำของหอยนางรมราชาไม่ใช่เหรอโอ้โหขุดเจอแล้วพี่ชายขุดเจอจริงๆนี่น่าจะเป็นบรรพบุรุษของหอยนางรมราชาใช่ไหมเราสองคนช่วยกันขุดมันออกมาค่าความโชคดีในแผนระบบเปลี่ยนเป็น 1,930 ดีเลยวันนี้ใช้ค่าความโชคดีหมดแล้วขุดอะไรก็ไม่มีผลลัพธ์หรอกแต่ค่าพื้นฐานโชคยังสูงอยู่เลยรอบหน้าต้องเจอของดีแน่ที่ครั้งนี้เราจะรวยกันแล้วอาเหอะไปกันเถอะไปขายของกันไปกันเถอะที่ร้านนี้แหละ
อาชินพี่มาถึงแล้วอาชินพี่มาถึงแล้วแล้วฉันล่ะฉันเป็นคนพาพี่มาที่นี่เรามีของดีก็คิดว่าจะขายให้พวกคุณนายนี่มาที่บ้านฉันทุกวันเลยนะเชื่อไหมว่าฉันจะทำให้ขาแกหักกลับไปที่บ้านเถอะเรื่องอะไรเนี่ยยังไม่รีบไปอีกเหรอเรามาที่นี่เพื่อขายของถ้าแกไม่รับเราจะไปขายให้คนอื่นขายของกันเถอะแค่ความคิดเล็กน้อยของพวกแกคิดว่าฉันไม่รู้เหรอหอยนางรมตัวใหญ่ขนาดนี้นี่คือราชาหอยนางรมทำไมถึงใหญ่ขนาดนี้ใช้ชีวิตมาครึ่งชีวิตยังไม่เคยเห็นราชาหอยนางรมใหญ่ขนาดนี้พวกแกไปขโมยมาจากไหนฉันอาชินพี่เก่งจริงๆนี่เป็นของป่าหรือของที่เลี้ยงแกน่าจะดูออกตั้งแต่แรกพวกนี้นะนี่มันพี่น้องของฉันจับมาพี่ชายของฉันสนใจคุณเหลาหลินมาต่อราคากันเถอะอาผิงอาเหอไปยุ่งกับลูกสาวของเหลาหลินอีกแล้วน้องชายของคุณก็อยู่ที่นี่ด้วยกำลังจะมีเรื่องแล้วอะไรนะอาผิงน้องชายของคุณทำให้ลูกสาวของเหลาหลินตั้งท้องจะพาเธอหนีไปถูกเหลาหลินจับได้ทำให้ลูกสาวเขาตั้งท้องแต่นี่มันเรื่องใหญ่เลยนะทำให้ลูกสาวเขาตั้งท้องแต่นี่มันเรื่องใหญ่เลยนะเหลาหลินคุณภาพแบบนี้ถ้าคุณเอาไปขายที่ตลาดอาหารทะเลจะมีคนแย่งกันคุณให้ราคานี้กับฉันได้ยังไงดูจากที่คุณก็อยากเรียนรู้แล้วแบบนี้แล้วกัน 2,000 ฉันรับไว้แพงขนาดนี้เลยเหรออาฉินหอยนางรมขนาดนี้คุณขุดมาเหรอพี่ชายคุณมาได้ยังไงฉันได้ยินว่าคุณขุดหอยนางรมมาเยอะมาดูหน่อยสิกลุ่มที่ส่งข่าวนั้นพูดมั่วอะไรโอ้ใช่แล้วเก็บไว้ให้หลานสาวฉันหน่อยไม่ได้หอยนางรมพวกนี้คุณเก็บไว้เถอะขายให้ได้มากกว่านี้หน่อยเธอไม่ต้องหรอกใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเธอก็ไม่ต้องเมื่อเธอเลิกงานฉันจะไปส่งเธอกลับบ้านไปกินน้องชายฉันจริงๆเปลี่ยนไปแล้วเริ่มเข้าใจแล้วพี่สะใภ้อยู่บ้านใหม่พี่สะใภ้พี่สะใภ้พี่สะใภ้ฉันเอาหอยนางรมมาให้เธอฉันเอามาส่งให้เธอแล้วหอยนางรมเยอะขนาดนี้ได้เงินไม่น้อยเลยใช่ไหมเธอเอาไปขายที่ตลาดอาหารทะเลเถอะนี่คือของที่ให้พวกเธอเสริมสุขภาพอาชินมาแล้วนะวันนี้เลิกงานเร็วฉันจะไปฆ่าไก่สักตัวเราสองคนไปดื่มกันตอนกลางคืนพี่ชายฉันมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเงิน 2,000 หยวนนี้เธอช่วยฉันมากใน2 ปีนี้ต้องไม่ใช่แค่นี้แน่ใครให้เธอเป็นพี่ชายล่ะเจอความเสียหายหน่อยก็กลัวแล้วมาไม่เอาถือไว้สิ่งเหล่านี้นะเป็นสิ่งที่ฉันและพี่สะใภ้ควรได้เงินนี้เรารับไม่ได้เธอรีบเอากลับไปเถอะพี่ชายเธอถือไว้อาฉินเธอมีเงินมากขนาดนี้ได้ยังไงคงไม่ไปขโมยหรือปล้นมาอีกใช่ไหมนี่ทั้งหมดเป็นสิ่งที่ฉันทำด้วยมือของฉันสบายใจได้ถือไว้เถอะเงินนี้เราไม่สามารถรับได้รีบเอากลับไปเถอะถือไว้เถอะงั้นก็เก็บไว้เองเถอะฉันกับพี่ชายของคุณจะเอาได้ยังไงพี่ถ้าคุณไม่กลัวว่าฉันจะทำเรื่องโง่ๆให้ไปเลย1 กำคุณก็ใส่มาให้ฉันอีกงั้นก็ได้ถือว่าเป็นของฉันกับพี่สะใภ้คุณเก็บไว้ให้คุณก่อนแล้วกันได้งั้นฉันจะไปขโมยไก่มาจับไก่มาอาชินโตขึ้นจริง
ใช่แล้วพี่ชายและพี่สะใภ้ที่ดีแบบนี้ เจ้าของร่างเดิมไม่รู้จักความกตัญญูจริงๆค่าดวงโชค19328ค่าความสำเร็จ0ค่าดวงโชค18ทำเงินได้ทันตอนนี้เป็น28งั้นจะนอนทำไมไปหามหาสมุทรเถอะพี่มีธุระอะไรหรือเปล่าต้มน้ำใส่กาน้ำแล้วเอาไฟฉายไปด้วยพี่คุณไม่บอกว่าหยุดทำเรื่องผิดกฎหมายในตอนกลางวันเหรอตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงก็พูดไปแล้วคุณนี่พูดได้คล่องจริงๆคุณจะสอบเข้าปริญญาโทเหรอแน่นอนว่าต้องไปหามหาสมุทรแล้วกลางดึกไปหามหาสมุทรถ้าอยากจะทำให้ดีกว่าคนอื่นถ้าอยากให้คุณยายมีความสุขงั้นตอนนี้เลยเอาอุปกรณ์ไปกันเถอะเริ่มมีความก้าวหน้าหน่อยนะยังรู้ว่าต้องออกมาหาของทะเลช่างเถอะเราทุกคนไม่ได้ขุดอะไรเลย2 คนนั้นขี้ขโมยจะขุดอะไรได้อีกล่ะฉันพอแล้วที่นี่ไม่มีอะไรให้ขุดแล้วไปทางนู้นกันเถอะพี่ชายเจออะไรหรือเปล่าฉันไปตัวหนอนทะเลนี่อ้วนจริงๆฉันไปเป็นหนอนทรายไม่ใช่หนอนทะเลใช้สำหรับตกปลาของนี้ตกปลามันเปลืองมากนะแพงมากเลยแพงมากราคาเท่าไหร่ต่อกิโลฉันไม่เคยขายฉันก็ไม่รู้ยังไงมันก็แพงมีคนบอกว่าของนี้ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศหลายคนชอบมากโชคของระบบวันนี้จะตกอยู่ที่ของเล็กๆนี้แล้วยังทำอะไรอยู่มาทำงานกันเถอะพี่ชายหนอนทรายเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเราทิ้งไว้สัก2-3 ตัวกลับไปกินกันนะได้เลยรอฉันไปที่สวนผักบ้านเธอฉันจะเก็บผักหน่อยนะทำอาหารสัก2-3อย่างเธอครั้งนี้จะไม่ให้เงินเธอแล้วนะครั้งหน้าค่อยเก็บทีละนิดฉันให้เธอครั้งหนึ่งนะทั้งหมดนี้เป็นของที่ยายปลูกจะเอาเงินทำไมเธอพูดอะไรนะเอาผลผลิตจากแรงงานของยายมาทำบุญเหรอฉันยายเธออายุเกิน60แล้วใช่ไหมปีนี้63ส่วนเธอนั้นไม่มีพ่อแม่ยายเธอยังทำงานได้อีกกี่ปีตอนนี้เธออายุ19แล้วเธอควรตอบแทนยายได้แล้วนะเอาไปเถอะนี่คือ220ต่อไปเธอไปออกทะเลกับฉันสักครั้งฉันจะให้เธอ2 ส่วนแล้ว220นี้ล่ะให้ยายเก็บไว้ที่เหลือ20ให้เธอใช้เองคนไม่มีเงินนะสมควรที่จะขี้ขลาดไปตลอดชีวิตเราต่อไปนะต้องเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตให้คนในหมู่บ้านเห็นแล้วต้องพูดกันอันนี้ฉันรู้แล้วพี่ฉันฟังเธอนะทำงานค่าความโชคดี493+0อยากขุดแล้วไม่มีแล้วพระเจ้าโอ้พระเจ้า2 คนนั้นขุดเจอของจริงๆนี่ไม่ใช่โชคดีแบบบังเอิญเหรอนี่มันหนอนทรายจริงๆนะไปขุดกันเถอะไปกันเถอะไปแล้วพี่ชายอันนั้นเราขายให้บ้านเหล่าหลินได้ไหมขายให้บ้านเหล่าหลินก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แค่เขาตั้งราคาให้เหมาะสมขายให้ใครก็ไม่ต่างกันว่าแล้วคุณชอบหลินผิงจริงๆนะนายมีสายตาดีจริงๆสาวนั่นดีนะสู้ๆหาเงินให้ได้พยายามให้ได้แต่งงานกับเธอให้เร็วที่สุดดีไปกันเถอะเหล่าหลินพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกแล้วเมื่อคืนฉันยังคิดว่าพวกคุณ2 คนไปซื้อโคมไฟเป็นการไปหาปลาขโมยของกันอยู่ไม่คิดเลยว่าจริงๆจะไปหาปลาฉันไปหาหนอนทรายยังไงก็2 ถังใหญ่อ้าย
รีบกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะเหล่าหลิงพูดตามตรงฉันอยากจะเอาไปขายที่เมืองจริงๆถ้าไม่ใช่อาเหอบอกว่าคุณเป็นคนดีฉันคงไม่เอามาแน่ๆไม่เป็นไรฉันไปหาปลากับอาเหอของดีทั้งหมดส่งให้คุณแล้วแต่ฉันขายให้คุณเท่าไหร่เธอห้ามบอกใครนะสบายใจได้ฉันปากหนักงั้นก็ได้เธอดูราคามาเถอะถ้าราคาเป็นถ้าไม่เหมาะเธอให้หลินผิงแต่งงานกับอาเหอฉันก็ไม่เห็นด้วยที่จะขายพี่ชายความสุขตลอดชีวิตของฉันที่นี่ฉันมีของดีอยู่จริงๆมันสุดยอดดีจริงๆมีเท่าแก่เสนอราคาแล้ว61 ปอนด์ฉันให้พวกเธอ45 ปอนด์ฉันได้กำไร1 ปอนด์ได้กำไร5 หยวนไม่เกินไปใช่ไหม58รีบหน่อยนะช่างได้แล้วกดราคาขนาดนี้ใครจะเชื่อเธอนี่นะไม่เหลืออะไรเลยกำไรยังไม่ให้ฉันเหลือเลยช่างเถอะพวกเธอ2 คนทำเรื่องสำคัญได้ยากฉันจะให้อาเหอพาหลินผิงหนีไปชาติก่อนหลังจากการโยกย้ายก็ยังมีเงินหลายล้านมีบ้าน3 หลังตอนที่เป็นนักตกปลาก็ไม่เคยตื่นเต้นเพราะได้เงินขนาดนี้จริงๆแล้วต้องเป็นเงินที่เราหามาเองพี่ชายมีข่าวดีข่าวดีอะไรบ้านลุงเขยฉันซื้อเรือใหม่มาพรุ่งนี้พาแขกไปตกปลาที่ทะเลบนเรือยังมีที่ตกปลาอีก2 ที่เรา2 คนไปด้วยกันนะตกปลาอะไรไม่ถูกต้องนะตอนนี้ฉันไม่มีระบบที่ให้มาเป็นคันเบ็ดนะใช้ของอื่นอาจจะไม่ดีนั่นคือกองทัพอากาศนะและตอนนี้ฉันขาดเงินมากที่สุดพรุ่งนี้กี่โมงถ้าจะไปนะน่าจะเป็น5 ทุ่มยังไงก็คันเบ็ดอะไรก็มีที่บ้านลุงเขยฉันก็มีถึงตอนนั้นค่อยดูโชคดีถ้าดีพอก็ไปหาปลาถ้าไม่ดีเล่นทั้งวันไม่ได้ตกปลามานานมือมันคันโอเคเธอตัดสินใจก่อนถ้าพรุ่งนี้เราไม่ไปค่อยว่ากันอีกทีนะตกลงแล้วแบ่งเงินไปกันเถอะค่าความโชคดี493บวก80ถึงกับมี80งั้นพรุ่งนี้ต้องได้ของใหญ่แน่ลุงเขยแม่งมีความตื่นเต้นนิดหน่อยนะชาติที่แล้วฉันเคยคือการตกปลาที่ทะเลนะผ่อนคลายวันนี้คลื่นน้อยจังตัวเองตกไม่ลงอยู่ที่นี่อาเหอเพื่อนเธอฝีมือค่อนข้างชำนาญนะนั่นคือเท่าแก่เฉียนผมชื่อเจ้าฉินท่านเรียกผมว่าอาฉินก็พอดีวันนี้เรานะมาดูกันว่าใครจะตีปลาก่อนนะงั้นผมจะเริ่มก่อนนะพี่ชายผมได้ปลาแล้วดูเหมือนจะเป็นปลาหินขนาดใหญ่ไม่เล็กนักการตกปลาต้องมีความอดทนนี่ถูกไหมพี่ถ้าไม่อย่างนั้นเราสลับที่กันดีไหมพี่ชายผมได้ปลาอีกแล้วระบบบ้านี้ไม่ต้องใช้เครื่องมือระบบผมถึงกับเก็บหอยทากไม่ได้เลยใช่ไหมเก็บไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวใช่ไหมแล้วของใหญ่ของผมล่ะทำไมยังไม่โผล่มาเลยถ้าทางฟ้าจะฝนตกในไม่ช้านี้กลับบ้านกันเถอะ
บนเรือสนุกขนาดนี้อย่าล้มลงไปนะเท่าแก่เฉียงเรือด้านซ้ายดูเหมือนมีคนตกลงไปเหอะผม2 นาทีถ้าไม่โผล่ขึ้นมานะคุณรีบโทรแจ้งตำรวจนะพี่ชายหน้าอกไม่ขยับแล้วมีปัญหาแล้วสุดท้ายก็ช่วยกลับมาได้พี่คุณเก่งจริงๆกลับมาช่วยได้จริงๆมีบุหรี่ไหมขอ1 มวนไม่มีเปียกหมดแล้วพี่ชายหล่อจริงๆสวยจริงๆใครเป็นคนขับเรือเขาเป็นคนรวยในหมู่บ้านหรือเปล่าก็เรือของนายแหละตาบอดหรือไงคนตกลงไปแล้วไม่รู้หรือพี่ชายอย่าทำให้วุ่นวายอาจจะเป็นพี่ชายพอแล้วพี่ชายชาติที่แล้วฉันคือแบบนี้ไม่มีหรอกลุงเขยเท่าแก่เฉียงรบกวนคุณแล้วนะเมื่อวานคุณลงทะเลช่วยคนถือเป็นความกล้าหาญแสดงว่าคุณมีจิตใจดีไม่อย่างนั้นฉันคงไม่บอกเหอะวันนี้มีแค่จุดตกปลาเดียวไม่อย่างนั้นไม่มีอะไรฉันจะไปจุดตกปลานั้นก็เปล่าใกล้ๆไปหาทะเลคุณช่วยวางฉันลงได้ไหมไม่มีปัญหาไปกันเถอะลุงเขยของคุณเป็นคนดีนั่นคือค่าความโชคดีค่าความสำเร็จในการล่าสัตว์140หนอนทรายตัว1เพิ่ม50 คะแนนตัวนี้เพิ่ม90 คะแนนทันทีดูเหมือนวันนี้จะโชคดีจะต้องตกอยู่ที่ตัวสาหร่ายแล้วไม่รู้ว่าเหอะเด็กนี่เก็บได้หรือเปล่าพี่ชายทายสิว่าฉันเจออะไรเป็นสาหร่ายทะเลหรือเปล่าคุณรู้ได้ยังไงเธอก็เจอแล้วเหรอฉันหามาได้16 ตัวตัวละ2 ขีดขึ้นไปเป็นของป่าล้วนๆคราวนี้เรารวยแล้วเรา2 คนรวมกันเก็บได้ประมาณ10 กว่ากิโลค่าความโชคดี51822ไม่ถูกต้องนะยังมีค่าความโชคดีอีก22 จุดน่าจะยังได้อีกต้องเจอของดีสิหรือมันอยู่ในทรายพี่ชายดูข้างหน้ามีพื้นที่น้ำตื้นเรียบๆเราขึ้นไปดูหน่อยได้เลยไปกันเถอะฉันไปนะปูเสฉวนของเล่นนี้ปกติจะเป็นคู่อีก1 ตัวรวยแล้วนะ793 บวก 1ค่าความสำเร็จ200.1
ปลดล็อกปูเสเฉนเงินนี้หามาได้ยากจริงๆใช่ไหมพี่เธอก็คิดแบบนี้ใช่ไหมเหอะเธอเชื่อไหมว่าฉันไม่ต้องไปทำงานฉันก็สามารถอยู่ได้ด้วยการหาของจากทะเลเลี้ยงตัวเองได้พี่ฉันเชื่อพี่พระเจ้ายังเก็บได้ตัวใหญ่ขนาดนี้พวกนี้เป็นของป่าล้วนๆใช่ไหมเท่าแก่เหยาของป่าและของเลี้ยงแยกออกได้ง่ายของป่าขนาดไม่เท่ากันของที่พ่อเลี้ยงมันก็โตพอๆกันอีกอันหนึ่งดูสิตัวเล็กนี่มีน้ำหนักประมาณ1 หรือ 2 ตัวใหญ่เกือบ4 2แล้วอีกอย่างคือสีของมันไม่สม่ำเสมอเพราะเป็นของป่าที่เพาะพันธุ์ใครเก็บสาหร่ายทะเลพวกนี้มาพี่ชายฉันเก็บมาน้องชายตัวนี้ขายไม่ได้เหรอขายสิเท่าแก่เฉียงพวกนี้ทั้งหมดเป็นของป่าดูสิคุณจะให้เงินเท่าไหร่150 บาทต่อกิโลเป็นไงราคานี้เกินความคาดหมายแล้วเราคิดว่าจะขาย100 บาทต่อกิโลนะได้เลยเท่าแก่เฉียงตามที่คุณพูดมาเลยมานี่คือหมายเลขของฉันครั้งหน้ามีของดีต้องบอกฉันนะจะไม่ทำให้คุณขาดทุนแน่นอนดีเท่าแก่เฉียนสัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียนเรามาประเมินราคากันเธอสัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน1,300คุณคิดว่าโอเคไหมได้เลยถ้ามีของดีให้เท่าแก่เฉียนติดต่อหาฉันเลยนะมาฉันรวมอันนั้นใช้เรือของคุณไป2 ครั้งแล้ว4 ตัวนี้นะอันนี้เป็นรางวัลให้คุณเมื่อวานนี้ที่ทำความดีเท่าแก่เฉียนเราก็ไม่ใช่การซื้อขายครั้งเดียวถ้าคุณยังสุภาพแบบนี้อีกฉันจะไม่ขอร้องคุณในอนาคตแน่นอนพาไปออกทะเลแล้วและนี่คือสิ่งที่ฉันเก็บได้ไม่ใช่ว่าฉันซื้อมานะอาชินเด็กคนนี้ในอนาคตจะประสบความสำเร็จมากน้องชายฉันเห็นว่าคุณเป็นคนดีและพูดเก่งบริษัทของฉันยังขาดพนักงานขายถ้าไม่มาลองดูบ้างล่ะบริษัทของฉันยังขาดพนักงานขายอยู่ถ้าไม่มาลองดูคนนี้ชินกับการใช้ชีวิตอย่างอิสระฉันไม่ไปอีกแล้วทำให้เรื่องดีๆของคุณเสียหายฉันแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วดีระบบนี้ให้ฉันเกิดมาทำได้แค่ไปหาของที่ชายทะเลแล้วบ้านเหล่าลิ้นกดราคาเอาเปรียบคนอื่นไม่ดีกว่าหรือถ้ามาที่สถานีซื้อขายเลยเจ้านายรับซื้อปูเสเฉนไหมรับซื้อโอ้อยู่เยอะขนาดนี้เพิ่งขุดมาขนาดของป่าก็ยังค่อนข้างใหญ่อันนี้ต้องเลือกหน่อยเกิน22ให้คุณ85ต่ำกว่า22ฉันให้คุณ60เป็นยังไงบ้างเจ้านายราคานี้เป็นยังไงสูงต่ำฉันก็ไม่แน่ใจฉันจะกลับไปสอบถามดูถ้าราคาเหมาะสมของดีของเรา2 คนในอนาคตจะส่งทั้งหมดให้คุณใช่คุณใช่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาขุดได้ถังใหญ่ของหนอนทรายขายให้บ้านเหล่าหลินคนนั้นเหล่าหลินคนนี้พูดไม่หยุดเลยฉันเชื่อเฉินตงราคาที่นี่ของฉันยุติธรรมแน่นอนงั้นเรามาทำงานร่วมกันครั้งแรกเถอะฉันจะให้คุณทั้งหมดเพิ่มอีก5 หยวนต่อกิโลเป็นไงบ้างขอบคุณครับงั้นทำตามที่คุณพูดเถอะคุณเลือกได้เลยเจ้านายคุณให้ราคาอะไรสำหรับสาหร่ายทะเล2 ขีดถ้าเป็นแบบธรรมชาติฉันสามารถให้ได้103ขายให้เท่าแก่เย่ล่ะจริงๆแล้วราคานี้สูงกว่านี้ว่าแต่หุ้นอินเทอร์เน็ตปี50ถึงเวลาตื่นแล้วใช่ไหมไปกันเถอะครับไปกันเถอะตอนนี้หุ้น1 ตัวแค่10 หยวน 9ต่อจากนี้แต่ 1,800 ต่อหุ้นนะซื้อสิหุ้นนี้ทำได้จริงๆใช่แล้วอินเทอร์เน็ตรีบไปลงทะเบียนอีกสัก 2-3 อันลงทะเบียนอีก1ลงทะเบียนอีก1การเกิดใหม่มันดีจริงๆเธอนี่มีปัญหาหรือเปล่า